สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนครับผมมาเบิ่งลมหัวกุดเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นเนี่ยพุ่นเบิ่งเอาครับผมพุ่นลมหัวกุดนั่นพุ่นพุ่นเสียงเข้าต้นไม้ไปผมพาไปเบิ่งใกล้ๆครับผมพี่น้องไปว่ามันวิ่งไวจังโอ้แล่นไว้แท้ว่าสิไปหาอย่าเฝ้าไปแล้วครับผมพุ่นผ่านไปพุ่นแล้วครับผมคือจังมันมีชีวิตนี่เนาะลมหัวกุดเนาะไงไปแล้วทีแรกมันมาแต่พูดทีแรกเห็นแต่ไงง่องมาไปแล้วครับ